ยูงกำเนิดมาแล้วเป็นเวลา100 ปีเศษชาวนครพนมใช้สำหรับรำบวงสรวงสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อประทานพรให้มีชัยชนะและความแคล้วคลาดจากพยันตรายในการเข้าชิงชัยในการแข่งขันต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันเรือยาวในเทศกาลออกพรรษาโดยปกติการรำชนิดนี้จะแสดงท่ารำบนหัวเรือแข่งและรำถวายหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและท่ารำได้ดัดแปลงมาจากการรำไหว้ครูของนักรบก่อนออกชิงชัยในศึกสงครามในสมัยก่อนโดยรำอาวุธตามที่ตนเองฝึกคือการรำดาบรำกระบี่กระบองเข้าจังหวะกลองยาวได้มีการดัดแปลงปรับปรุงท่ารำใหม่ในปีพุทธศักราช 2542 ให้ท่ารำมีลีลาอ่อนช้อยเหมือนท่านกยุงรำแพนใช้ประกอบกับดนตรีไทยและดนตรีพื้นเมืองได้ตามความเหมาะสมและได้ถือว่าเป็นท่ารำอันสวยงามที่นำมาถวายและบูชาองค์พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์ The next dance is called the Peacock Tail Dance from Mueang and Natom districts. The Peacock Tail Dance is not the form of the Kampong Joyful Dance Stars. It is usually performed at the annual festival celebrating the end of this grand retreat to ask the spirit of the city for luck, strength, and safety. About 100 years ago, the dance was performed with swords. Today, the dance is performed using peacock tail feathers, and hence the name the Peacock Tail Dance. สนับสนุนโดยอำเภอเมืองนครพนมพระติ้วพระเทียมคู่บ้านหาดสำราญคู่เมืองริมฝั่งโขงหรือเรื่องภูเฟื่องวัฒนธรรมนครถิ่นนี้คือเมืองนครพนมและอำเภอนาทมงามสง่าที่ว่าการแตงโมรสหวานปลาชุมลุ่มน้ำนี้มัดหมี่ดีสีสวยงามขอเชิญรับชมได้แล้วครับ
ชุดที่5รำไทย